เรื่องถัดไปเนี่ยท่านผู้ชมจะเกี่ยวข้องกับท็อปนิวอันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนจริงๆเนี่ยผมจะข้ามไปแล้วเพราะเป็นคำตัดสินของศาลแต่ที่จะพูดวันนี้เราจะไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาลที่ออกมาก็คือคดีที่คุณสถาพรแล้วก็คุณหมิวนะถูกศาลตัดสินจำคุกรอลงอาญาเมื่อวานนี้จากกรณีนำเสนอข่าวคุณอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสพรรคเพื่อไทยนะแล้วคุณอนุรักษ์เนี่ยฟ้องนะหมิ่นประมาทนะแล้วชนะคดีคือแพ้ชนะคดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตอนนี้ทางคุณหมิวกับคุณถาก็เตรียมที่จะอุทธรณ์สู้คดีแต่ปรากฏว่าอะไรครับที่ต้องพูดเรื่องนี้เพราะในโลกโซเชียลมีการแชร์ข่าวซึ่งบางสำนักข่าวพาดหัวไม่ตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่ครบถ้วนแล้วในคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ทำให้เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นท็อปนิวก็เลยต้องขอใช้สิทธิ์ในการชี้แจงเราไม่ไปโต้แย้งคำตัดสินของศาลอาญานะครับด้วยความเคารพเพราะต้องมีการอุทธรณ์กันต่ออยู่แล้วแล้วก็ต้องขออนุญาตให้ข้อมูลชี้แจงกรณีคดีนี้เพราะอะไรยกตัวอย่างในแฟนเพจไทยครามออนไลน์อันนี้เขาพาดหัวตรงครับไทยครามออนไลน์เนี่ยนำเสนอแบนเนอร์ข่าวนี้บนหน้าแฟนเพจเดี๋ยวเอาเต็มขึ้นมาดูก่อนเขาโพสต์แบนเนอร์นี้แล้วก็มีคำโปรยข่าวว่าจำคุกผู้ประกาศข่าวรายการท็อปบ่าย3ปมเสนอข่าวอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสเพื่อไทยตบทรัพย์5 ล้านบาทคลาดเคลื่อนคนละ2 ปีปรับคนละ100,000 บาทรอการลงโทษ2 ปีแล้วก็มีแบนเนอร์แบนเนอร์ก็มีภาพของคุณสถาพรและคุณอุบลรัตน์จำคุกคนละ2 ปีปรับ100,000ผู้ประกาศข่าวท็อปบ่าย3เสนอข่าวคาดเคลื่อนอดีตสสเพื่อไทยตบทรัพย์5 ล้านอันนี้คือแบนเนอร์ข่าวอันนี้ไม่มีปัญหาครับอันนี้คือตัวอย่างที่เสนอข่าวทำให้คนรู้ว่าโทษจำคุกรอลงอาญาแล้วก็นำเสนอประเด็นข่าวไม่เป็นไรแต่บางกรณีทีนี้ในข่าวสดออนไลน์ครับข่าวสดออนไลน์เนี่ยนำเสนอนี่คือหน้าแฟนเพจข่าวที่เขานำเสนอจำคุกผู้ประกาศข่าวท็อปนิวเสนอข่าวอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสเพื่อไทยคาดเคลื่อนคนละ2 ปีปรับคนละ100,000นะคุกผู้ประกาศนะท็อปนิวเสนอข่าวคาดเคลื่อนนี่แบนเนอร์ของข่าวสดนะแล้วเนื้อหาตรงที่โพสต์ข้างบนเนี่ยคือไม่ได้มีการบอกว่ารอลงอาญาไม่ได้มีการให้รายละเอียดอื่นนะแล้วในคอมเมนต์ทีนี้ครับในคอมเมนต์เนี่ยก็มีเนื้อหาข่าวละเอียดที่ข่าวสดแปะเอาไว้ด้วยด้านบนแต่ปรากฏว่ามีคนเข้ามาคอมเมนต์เป็นการคอมเมนต์ด้อยค่าโจมตีดูหมิ่นนะได้ทีนี้ทำให้เกิดความเสียหายนะต่อสถานีข่าวท็อปนิวเกินพื้นฐานความเป็นจริงแล้วตรงกันข้ามกับความเป็นจริงด้วยสำหรับบางความเห็นนะบางคนถึงขนาดบอกนะอยากให้เป็นไอ้ผู้ประกาศคนนั้นคนนี้บ้างนะบางความเห็นบอกว่านะทีมข่าวนี้อุตส่าห์ออกมาจากสถานีอื่นแล้วนะบางความเห็นบอกว่านะโอ้ยคนอื่นไม่โดนเหรอนะมันน่าจะโดนกันหมดเลยนะบางความเห็นบอกอีกว่าช่องข่าวปลอมล้วนๆอย่างเงี้ยบางความเห็นบอกสื่อช่องนี้จุดทั้งช่องนะนี่คือตัวอย่างบางช่องบางความเห็นบอกช่องล้างสมองนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมต้องขออนุญาตชี้แจงครับเราไม่ไปก้าวล่วงคำตัดสินของศาลด้วยความเคารพแล้วก็ด้วยความเคารพต่อโจทย์ในคดีนี้นะคือท่านอดีตสสอนุรักษ์นะครับท่านคงเห็นว่าทำไมผมต้องพูดเพราะมีการบิดเบือนไปไกลกว่าความจริงของเรื่องนี้คืออะไรทีนี้ความจริงของเรื่องนี้คือเมื่อ6 มกราคมปี66รายการท็อปบ่าย3นำเสนอข่าวศาลฎีกาอ่านคำพิพากษากรณีปปชร้องนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนท์อดีตสสมุกดาหารพรรคเพื่อไทยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงนะในรายการนั้นได้นำเสนอเรื่องนี้นะแล้วศาลฎีกาพิพากษาว่านายอนุรักษ์ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงให้พ้นจากตำแหน่งสสมุกดาหารแล้วก็เนื้อหายังมีการระบุด้วยนะตามเอกสารข่าวที่ศาลฎีกาเนี่ยเผยแพร่นำเสนอว่าจากพฤติการนะที่มีการร้องมาโดยปปช
ปปชสรุปจากการไต่สวนมีการเรียกรับเงินจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะในรายการก็นำเสนอไปเห็นไหมคือศาลฎีกาตัดสินว่าคุณอนุรักษ์มีพฤติการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงจริงและให้พ้นจากตำแหน่งสสนั่นคือข่าวในวันนั้นแล้วหลังจากนั้นเมื่อสักครู่นี้6 มกราคม20 มกราคม 66นายอนุรักษ์เดินทางไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ฟ้องผู้ประกาศท็อปนิว2 คนนั้นกล่าวหาว่าเสนอข่าวไม่ตรงกับความเป็นจริงนะเสนอข่าวสร้างหลักฐานเท็จนะแล้วก็บอกว่าคดีนี้ในทางอาญายังอยู่ในทางการไต่สวนในชั้นศาลฎีกาคดียังไม่ถึงที่สุดนะแต่การนำเสนอเหมือนกับถูกพิพากษาไปแล้วจึงฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทอันนั้นคือ20 มกราหลังจากที่2 คนนี้นำเสนอข่าวศาลฎีกาตัดสินว่าผิดจริยธรรมจริงแต่เรื่องคดีอาญาเนี่ยจริงตามที่คุณอนุรักษ์บอกขณะนั้นยังไม่มีคำตัดสินศาลฎีกาในฐานความผิดทางอาญา20 มกราฟ้อง25 กุมภาพันธ์ปรากฏว่าคดีอาญาของคุณอนุรักษ์อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองครับหลังจากนั้น25 เมษายน 66ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาในทางอาญาแล้วทีนี้พิพากษาลงโทษจำคุกคุณอนุรักษ์6 ปีไม่รอลงอาญาจากกรณีที่ถูกกล่าวหามีพฤติการในการเรียกรับเงิน5 ล้านบาทจากอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลแลกกับการผ่านงบประมาณศาลตัดสินลงโทษจำคุก6 ปีไม่รอลงอาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับคุณอนุรักษ์ยื่นขอประกันตัวแล้วสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์คดียังไม่ถึงที่สุดนะครับคุณอนุรักษ์อาจจะไม่ผิดก็ได้ถ้าเกิดศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองในชั้นอุทธรณ์ก็คือมีองค์คณะเลือกจากที่ประชุมใหญ่มาแล้วมีคำวินิจฉัยมาอย่างไรเป็นไปตามนั้นแต่ศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วว่าผิดทางอาญาด้วยจำคุก6 ปีคดียังไม่ถึงที่สุดนี่คือเรื่องข้อเท็จจริงของเรื่องราวทีนี้คดีที่คุณอนุรักษ์ฟ้องไปเนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆครับจนกระทั่ง17 เมษายน 67คดีเข้าสู่ศาลที่ฟ้องผู้ประกาศข่าวท็อปนิว2 คนปรากฏว่าวันที่17 เมษายนเนี่ยทนายเดชาทนายความของคุณอนุรักษ์เข้ามาพูดคุยกับคุณสถาพรนะคุณอนุรักษ์อยากจะไกลเกลี่ยไม่ได้อยากมีความขัดแย้งไม่อยากมีปัญหากับสื่อนะแล้วก็ขอให้ท็อปนิวเนี่ยเปิดพื้นที่ให้ชี้แจงเจ้าตัวจะไปให้สัมภาษณ์ท็อปนิวแล้วจะถอนฟ้องหลังจากนั้นคุณอนุรักษ์ก็มาออกรายการท็อปนิวซึ่งออกอากาศไปเมื่อ1 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วหลังจากออกอากาศไปแล้วคุณสถาพรยังได้คุยเรื่องคดีกันกับคุณอนุรักษ์ด้วยคุณสถาพรบอกว่าเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยจะไปดำเนินการถอนฟ้องแต่สุดท้ายวันที่6 มิถุนายนเมื่อวานนี้ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำพิพากษาฝ่ายโจทย์ไม่มีการถอนฟ้องคุณสถาพรกับคุณหมิวไปฟังคำตัดสินศาลพิพากษาว่ามีความผิดหมิ่นประมาทคุณอนุรักษ์ลงโทษจำคุกคนละ2 ปีโทษจำคุกรอลงอาญาปรับคนละ100,000 บาททั้ง2น้อมรับคำตัดสินแต่จะอุทธรณ์สู้คดีต่อไปนี่คือความจริงของเรื่องราวเพราะฉะนั้นไอ้ที่ไปกล่าวหาท็อปนิวว่าท็อปนิวนำเสนอข่าวบิดเบือนนำเสนอข่าวเท็จเรายืนยันว่าเรานำเสนอข่าวสารตามความเป็นจริงในประโยชน์สาธารณะเป็นการไขข่าวตามความเป็นจริงเพราะอะไรครับอย่างกรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาความผิดเรื่องประมวลจริยธรรมเนี่ยรายละเอียดเนื้อหาคำพิพากษาอยู่ในเว็บไซต์นะครับเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ของศาลฎีกาเลยท่านผู้ชมเข้าไปอ่านได้ด้วยตัวเองเป็นข้อมูลเปิดเผยทั่วไปที่ระบุพฤติการเอาไว้ว่าทำไมศาลท่านจึงตัดสินว่าคุณอนุรักษ์เนี่ยละเมิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงแล้วถ้าสื่อมวลชนไม่อ่านรายละเอียดให้ฟังเนี่ยประชาชนจะทราบไหมว่าทำไมศาลถึงตัดสินแบบนั้นเพียงแต่ว่าคุณอนุรักษ์กรณีคดีละเมิดจริยธรรมเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดอาญาคุณอนุรักษ์ยังสู้เรื่องอาญาอยู่
ซึ่งคุณอนุรักษ์ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์ในทางอาญาแต่ก็จำเป็นต้องให้รายละเอียดว่าไปทำอะไรศาลฎีกาถึงเชื่อแล้วตัดสินว่าผิดมาตรฐานจริยธรรมจริงบรรยายไว้หมดฮะว่าวันนั้นใครเป็นพยานนะคุณศักดาวิเชียรศิลป์อธิบดีเป็นประจักษ์พยานนะแล้วก็ได้มีการโทรศัพท์นะมีใครโทรศัพท์หาใครยังไงบ้างสุดท้ายแล้วศาลเนี่ยพิพากษาว่าคุณอนุรักษ์ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติมาตรฐานทางจริยธรรมนะพฤติการที่มีการนำเสนอกันก็คือเรียกเงินหรือขอผลประโยชน์จากโครงการนี่ครับแต่อันนี้มันไม่ใช่เรื่องอาญาไงแล้วถัดไปทีนี้หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาครับลงโทษจำคุก6 ปีนี่คือข่าวสำนักข่าวอิสราครับโทษหนักคุก6 ปีอนุรักษ์คดีเรียกรับเงิน5 ล้านนี่ศาลฎีกาตัดสินออกมาก็เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่ท็อปนิวนำเสนอเนี่ยก็คือข้อมูลความจริงเพราะสุดท้ายคุณอนุรักษ์ก็มีความผิดในทางอาญาจริงๆครับเพียงแต่ว่าคดีอาญานี้ก็ยังไม่ถึงที่สุดคุณอนุรักษ์ยังมีสิทธิ์สู้ต่อในชั้นอุทธรณ์ซึ่งถ้าอุทธรณ์ยกเราก็จะมารายงานว่าอุทธรณ์ยกนะถ้าอุทธรณ์ชี้ว่าผิดเราก็จะมารายงานเพราะเราทำหน้าที่สื่อมวลชนเพราะฉะนั้นคนที่ไปโจมตีท็อปนิวว่าเสนอเฟกนิวตรงไหนสุดท้ายคำตัดสินทั้ง2 กรณีมาตรฐานจริยธรรมศาลฎีกาคดีอาญาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินออกมาทิศทางเดียวกันสอดคล้องกับเนื้อหาที่ท็อปนิวนำเสนอครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปด้อยค่าเหยียบย่ำกันเนี่ยต้องดูว่าเรื่องนี้เป็นประโยชน์กับสาธารณะหรือเปล่าแล้วเป็นความจริงไหมสุดท้ายแล้วมันออกมาเหมือนที่ท็อปนิวพูดหรือไม่เพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตชี้แจงตรงนี้อันนี้ไม่ได้ไปโต้แย้งคำตัดสินเมื่อวานนะครับด้วยความเคารพแต่เพราะท็อปนิวถูกโจมตีในโลกโซเชียลหลังจากนั้นโดยผู้ฉวยโอกาสอันนี้ก็หวังว่าคุณอนุรักษ์จะเข้าใจด้วยว่าทำไมวันนี้เราต้องชี้แจงเรื่องนี้เพิ่มเติมมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ